สวัสดีค่ะเพื่อนๆนิน Blacklist Secret นะคะคลิปนี้นินตั้งใจทำขึ้นมาสำหรับคนที่ผิวเป็นสิวโดยเฉพาะเลยค่ะอยากจะมาพูดกันถึงเรื่องการทำความสะอาดผิวหน้านะคะหลายๆคนที่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราเป็นสิวไม่หายสักทีลองกลับไปสำรวจดูว่าเราทำความสะอาดผิวหน้าดีพอหรือยังทำถูกต้องหรือยังนะคะคลิปนี้ค่ะนินจะมาแนะนำวิธีการทำความสะอาดผิวหน้าที่ถูกต้องนะคะสำหรับคนที่ผิวเป็นสิวมีแค่3ขั้นตอนนะคะนั่นก็คือลบล้างลูกขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะมาพูดกันถึงขั้นตอนลบกันก่อนสำคัญมากๆเลยนะคะนั่นก็คือลบทำความสะอาดผิวยิ่งใครที่แต่งหน้าคือสำคัญมากเราจะต้องคลีนเมคอัพให้สะอาดหมดจดก่อนนะคะหรือใครที่ไม่ได้แต่งหน้านินก็มองว่าไม่ควรข้ามขั้นตอนนี้นะคะเพราะว่าการที่เราลงสกินแคร์หรือว่าลงครีมกันแดดอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือการเคลือบผิวมีสิ่งอุดตันบนผิวเราควรจะใส่ใจกับขั้นตอนการลบเครื่องสำอางบนหน้าเราค่ะซึ่งนินก็จะแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ Simple Cleansing Facial White ตัวนี้ช่วยทำความสะอาดเครื่องสำอางอย่างหมดจดนะคะแม้กระทั่งมัสคาร่ากันน้ำก็ยังเอาออกได้ใครที่ผิวแพ้ง่ายระคายเคืองคือสบายใจได้เลยเพราะว่าเส้นใยนุ่มผิวสัมผัสอ่อนโยนต่อผิวแต่ว่าคลีนหน้าสะอาดหมดจดค่ะไม่ทิ้งสิ่งสกปรกให้อุดตันผิวไม่มีแอลกอฮอล์สีน้ำหอมหรือสารเคมีที่ระคายเคืองต่อผิวนะคะผ่านการทดสอบและรับรองโดยแพทย์ผิวหนังแล้วก็ผ่านการทดสอบโดยจักษุแพทย์ไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ระคายเคืองหรือทำให้เป็นสิวเพิ่มขึ้นค่ะขั้นตอนถัดไปนะคะเราจะมาทำความสะอาดผิวหน้าแบบดับเบิลเพื่อความชัวร์ว่าผิวเราสะอาดจริงๆนะคะด้วยขั้นตอนการล้างค่ะนินจะใช้โฟมล้างหน้าสูตรอ่อนโยนสำหรับคนที่ผิวเป็นสิวของ Simple ตัวนี้นะคะเป็นโฟมล้างหน้าสูตร Moisturizer ช่วยทำความสะอาดผิวหน้าอย่างล้ำลึกขจัดความมันแล้วก็สิ่งสกปรกพร้อมคืนความชุ่มชื้นให้ผิวหลังล้างหน้าค่ะเหมาะมากเลยนะสำหรับการที่ใช้ในชีวิตประจำวันเพราะว่าตัวนี้เขามีส่วนผสมของโปรวิตามิน B5 ที่จะช่วยคงความชุ่มชื้นให้ผิวมีวิตามิน E ด้วยช่วยบำรุงผิวให้เนียนนุ่มเป็นสารแอนตี้ออกซิแดนต์ช่วยป้องกันผิวจากการถูกทำลายโดยอนุมูลอิสระซึ่งเป็นสาเหตุของริ้วรอยก่อนวัยแล้วก็ยังมีส่วนผสมของบิซาโบลอนสารสกัดจากดอกคาโมไมล์ที่ช่วยปลอบประโลมผิวให้รู้สึกสะอาดและสดชื่นปราศจากสีน้ำหอมแล้วก็ส่วนผสมที่ระคายเคืองผิวนินอยากจะบอกเลยว่าตัวนี้คือเหมาะกับคนที่ผิวเป็นสิวจริงๆนะคะนินชอบฟีลลิ่งหลังล้างหน้ามากเพราะว่าหลังล้างเนี่ยผิวหน้าจะไม่แห้งตึงแล้วก็คงความชุ่มชื้นได้ดีมากๆค่ะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะคะนั่นก็คือการลูบค่ะนินจะใช้เป็น Simple Kind to Skin Soothing Facial Toner ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยปรับโทนสีผิวทำให้ผิวสดชื่นแล้วก็ช่วยกระชับผิวด้วยนะคะมีส่วนผสมของโปรวิตามิน B5 คาโมไมล์วิชเฮเซลแล้วก็อะลาโทลินเหมาะสำหรับใช้หลังโปรดักต์ทำความสะอาดผิวหน้าแล้วก็ก่อนทามอยเจอไรเซอร์ทั้งในตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนค่ะคือการลงโทนเนอร์เนี่ยนอกจากจะช่วยเตรียมผิวให้พร้อมสำหรับการบำรุงในขั้นต่อไปแล้วนะคะยังช่วยขจัดสิ่งสกปรกแล้วก็เครื่องสำอางที่ตกค้างอยู่บนผิวเป็นขั้นตอนสุดท้ายเพื่อเมคชัวร์ว่าผิวเราสะอาดจริงๆค่ะขั้นตอนการทำความสะอาดผิวของคนที่ผิวเป็นสิวหรือคนที่ผิวธรรมดาก็ทำตามกันได้นะคะเพื่อนๆมีเท่านี้เลยค่ะแค่3ขั้นตอนนะคะนั่นก็คือลบล้างรูปถ้าใครที่ทำอยู่แล้วก็คือเยี่ยมมากนะคะหรือถ้าใครที่แบบว่ายังขาดขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งไปนิงก็แนะนำว่าให้ทำตามให้ครบทั้ง3ขั้นตอนนะคะเพื่อป้องกันการเกิดสิวในอนาคตช่วยทำให้ผิวหน้าเราสะอาดแล้วก็สุขภาพดีด้วยง่ายๆจริงๆแค่3ขั้นตอนลบล้างรูปนะคะแล้วก็อย่าลืมเลือกโปรดักต์ที่เหมาะกับสภาพผิวเป็นสิวของตัวเองด้วยนะคะอย่างแบรนด์ Simple โปรดักต์ของเขาคือใช้ดีแล้วก็ราคาน่ารักมากๆปลอดภัยผิวไม่ระคายเคืองแน่นอนเพราะว่าไม่มีสีไม่มีน้ำหอมปราศจากแอลกอฮอล์ผ่านการทดสอบโดยแพทย์ผิวหนังแล้วด้วยใครที่ผิวแพ้ง่ายก็คือหายห่วงแล้วก็หาซื้อได้ง่ายมากๆนะคะที่วัตสันหรือว่าวัตสันออนไลน์ได้เลยเอาละหวังว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จนจบก็จะกลับไปทำความสะอาดผิวหน้าอย่างถูกต้องกันมากขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้นินก็ไม่มีอะไรมากแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย